จัดแสงในงานทีดีกลางวันหรือกลางคืนดีคลิปนี้มีคำตอบนะคะไปดูกันเลยการจัดแสงในเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนในงานทีดีเนี่ยสามารถทำให้เกิดการตอบสนองทางอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็บรรยากาศที่แตกต่างกันมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าจัดแสงกลางวันแล้วก็กลางคืนแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะก็มาเริ่มที่แสงกลางวันกันก่อนเลยสำหรับการจัดแสงในตอนกลางวันนะคะถ้าดูจากภาพแล้วเนี่ยเราก็จะได้อารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของความอบอุ่นนะคะร่าเริงสดใสแล้วก็มีชีวิตชีวานะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยภาพรวมเนี่ยก็จะทำให้เห็นถึงความกว้างนะคะดูไม่อึดอัดไม่คับแคบจนเกินไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ยเวลาเราจัดแสงตอนกลางวันนะคะแสงที่เข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสว่างนะคะพอสว่างแล้วเนี่ยก็จะเห็นถึง material นะคะเห็นถึงสัดส่วนแล้วก็เห็นถึงดีเทลดีไซน์ต่างๆของเราได้ค่อนข้างชัดเจนเลยทีนี้เราก็สามารถนำภาพนะคะไปพรีเซนต์งานกับทางลูกค้าได้ชัดเจนนะคะลูกค้าก็จะเห็นถึงดีเทลนะคะรายละเอียดต่างๆสัดส่วนเท่าไหร่ใช้ material อะไรนะคะก็จะได้ลดข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้นะคะที่สำคัญแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำภาพนะคะไปเป็น reference ให้กับทางทีมงานช่างนะคะช่างจะได้ขึ้นงานได้ถูกต้องนะคะตามที่เราต้องการทีนี้ก็มาต่อกันที่แสงกลางคืนกันบ้างนะคะก็ถ้ามองจากภาพแล้วเนี่ยก็จะเด่นเลยนะคะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ความน่าดึงดูดความน่าสนใจนะคะแสงที่ได้เนี่ยก็จะดูนุ่มนวลนะคะมีความโรแมนติกแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอมองเข้าไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกสงบนิ่งนะคะก็เหมาะกับการเรนเดอร์พวกห้องนอนนะคะหรือว่าห้องที่มีการเล่นไลติ้งเยอะๆนะคะอย่างเช่นร้านอาหารพวกนี้นะคะข้อเสียก็คือแสงที่ส่องสว่างเนี่ยจะส่องได้ไม่มากนะคะไม่เหมือนกับซีนกลางวันนะคะก็จะทำให้ลดรายละเอียดแล้วก็ลดดีเทลหรือว่าการมองเห็นของ material เนี่ยลงไปค่อนข้างเยอะเลยและนี่ก็คือข้อแตกต่างนะคะระหว่างการจัดแสงเวลากลางวันหรือว่ากลางคืนนะคะก็สามารถไปเลือกใช้งานตามความเหมาะสมได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะว่าเราจะจัดแสงกลางวันหรือว่ากลางคืนดีก็จะขอแนะนำโคโรนาเลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีเครื่องมือที่จะช่วยเราเนี่ยในการจัดแสงแบบง่ายๆนะคะระหว่างการเรนเดอร์ได้เลยก็คือเราสามารถปรับแสงนะคะไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนหรือว่าจะเป็นรูปแบบต่างๆนะคะจากการเรนเดอร์แค่ครั้งเดียวเท่านั้นสะดวกสบายนะคะแล้วก็ภาพที่ได้เนี่ยก็จะดูสวยงามเป็นธรรมชาตินะคะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะสร้างภาพทีดีสวยสมจริงเป็นธรรมชาตินะคะก็สามารถอินบ็อกซ์สอบถามเนื้อหาแล้วก็สอบถามราคาโปรโมชั่นได้เลยนะคะตอนนี้ยังพอมีเหลืออยู่นะคะรีบด่วนเลยฝากกดไลค์นะคะกดติดตามด้วยนะคะรับรองว่าจะมีเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้อีกแน่นอนค่ะ